รอบแล้วมาทะเลเดี๋ยวเราจะถึงคนว่าคนไม่โทษก็นะคะทุกคนเราก็ถึงแล้วนี่คือวิวข้างนอกระเบียงมันไม่ถึงมุ่งไปข้างหน้าโซลิงเขาขายเลยแต่มันหมดแล้วมันโซเอาเราก็อยากสบายคนที่ไม่รู้เรื่องรับฟังได้ไงปาร์ตี้อะไรกินเป็นช่วงตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ประจวบจังหวัดประจวบแล้วก็อยู่ตรงทะเลแล้วติดเกาะทะเลก็ตอนนี้อากาศเย็นมากแบบโลกแปรปรวนนะคะทุกคนเพราะว่ามันอากาศเย็นผิดปกติที่นั่นที่เราจะไปตอนนั้นนู่นน่ะที่ยาวๆอ่ะโอ้ my god ไกลจังใกล้เหรอคือว่าใกล้ไหมไกลผมยุ่งค่ะขอต้องไปกินข้าวก่อนจะตอบก็ถึงเช้าเลยมาเอายังไงเนี่ยมาเปิดรถแล้วก็เอาข้าวออกไหมถึงที่พักแล้วนะคะทุกคนนี่ที่พักแล้วยุงเนี่ยยุงโอ๊ยอะไรอ่ะเราจะพาทุกคนไปดูวิวข้างนอกกันนะคะวิวข้างนอกก็มีอะไรไม่มากก็เป็นวิวติดทะเลแต่ว่าเล่นทะเลไม่ได้ซึ่งวันนี้อากาศเย็นนะคือทะเลมันจะร้อนแต่มันเย็นอันนี้คือบรรยากาศข้างหน้าห้องเราติดล็อบบี้เลยนะทุกคนก็เลยจะดีตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะไปเดินชายหาดกันที่ลมแรงมากไม่ต้องใส่หน้ากากนี่ลมแรงมากทุกคนกำลังเข้าชายหาดมันก็เลยลมแรงมากผมปลิวไปฝั่งนึงเลยอ่ะเราไปเล่นทรายกันทรายดูน่าเล่นโอ้ตุยแล้วมันนั่งเล่นเนี่ยเหรอใช่มันจะแบบเอาไฟหนูไปอยู่ตรงนี้ไหมพี่ว่าเอาไฟไหมพี่ว่าไหมไม่รู้หนูว่าหนูว่าเอาเห็นถ่ายไว้อยู่ยังเลอะข้างอยู่เลยอ่ะวิทันพี่ไป4 นาทีอะทันปะไม่รู้อะน่าจะไม่ทันแต่แค่ที่เป็นเลนมันจะไม่ลงแกแดดมันทะลุลงมาแต่แกไม่ดำฉันไม่ดำหรอกแดดอย่างเงี้ยหลายรอบแล้วมาทะเลเดี๋ยวถ่ายนี่ก่อนสวยงามนะครับไม่ต้องไปใช้คิวกันนะครับเพราะว่าการที่เราไปใช้คิวกันนะครับจะทำให้มีการถ่ายรูปเราอยู่หาดซิมิลันกันทุกคนวิวดีมากมีวิวคือสวยมากเราจะไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเราไปเล่นทะเลกันแต่ตอนนี้ทุกคนกำลังถ่ายรูปกันอยู่ถ่ายรูปเรานั่งอัดวิดีโอเดี๋ยวเราจะมาถ่ายจริงตอนเราเล่นน้ำเลยนะคะทุกคนก็ไปดูกันเลยลืมแนะนำตัวเดี๋ยวแปะIGไว้ให้จบอันนี้เพอร์รี่เดี๋ยวแปะไว้ให้อันนี้แปะให้ตัวเองด้วยนะแท็กสมัยแล้วคือนั่งเรือมาแล้วหนูก็อ้วกใช่ข้าวหอมอ้วกคือในนี้เราจะอ้วกข้าวหอมนั้นอ้วกไม่เคยอ้วกเลย
เราเคยแล้ว แต่รอบนี้ไม่อ้วกสงสัยไม่เมาเลยสปีดโบ๊ท ยักมือค่ะคุณลูกค้าจ๋าวันไหนมีรูปสวยๆอย่าลืมนะลองหน้าเพจของเราพยามันให้พี่เต้นหน่อยนะคะให้เพจวันนี้มากับพี่เต้นแล้วก็ทีมงานของฟ้ารุ่งนะคะฟ้ารุ่งใช่ค่ะฟ้ารุ่งเดี๋ยวเราต้องคอยขึ้นโป๊ะนะคะเพราะว่าโป๊ะ ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคนกำลังล้างรองเท้ากันอยู่เพราะว่ารองเท้าเลอะทราย Now tell me who's the fairest? Is it you? Is it me? Say it's us, and I'll agree, baby. Jump in the Cadillac, girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put aside. อุ้ยน่ารักอ่ะคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำแบบสิ่งนี้กันนะคะ ที่ทาสิ่งนี้ก็เพราะว่าเซเว่นเหลือแต่สีนี้นะทุกคนเพราะว่า วลิโตดอ่ะแย่วลิโตดช่วยด้วยวลิโตดไม่ไหวแล้วตด ลิเกนะ อุ้ยแล้วกูเก็บทรงไว้อยู่โอเคอันนี้คือที่เหลือมันเหลือแต่กิตเติ้ลไงโอ้ตอนนี้พูดไม่รู้เรื่องแล้วมันเหลือแต่กิตเติ้ลไงทุกคนเราก็เลยว่าเกลียด กดเทียมมันเป็นสิ่งธรรมชาติ พูดตามอ่ะนี่ทุกคนได้เอาสิ่งนี้มาว่ามันเหลือแต่กิตเติ้ลนะทุกคนก็เลยเอาอันนี้ กี่หลอ วันนี้เราก็จะไปเกาะเหมือนเดิมนะทุกคนรอบนี้ไปเกาะสุรินทร์ทาเล็บเสร็จแล้วเป็นไงแข็งมัน เนี่ยรีบมากเลยค่ะแค่ขีดเดียวอ่ะ ไม่ก็แบบตอนนั้นมันรีบแบบเร่งด่วนอันนี้อาหารเช้าของเขาที่เราต้องไปตักเอาเสี่ยงหายอ่ะวันนี้ไปเกาะสุรินทร์นั่งเรือ2 ชั่วโมงทุกคนเพิ่มไปประมาณชั่วโมงเพิ่มไปครึ่งชั่วโมง ตรงเรื่องวัดแขก รีบไปก่อนสิ วันนี้ชอบกินของแปลก นี่นะทุกคนเราไม่เป็นไรเราเอาไอติมกะทิกับผสมส้มตำผสมเนี่ยหนังไก่ค่ะแล้วก็คนแล้วก็มาดูรสชาติกัน หน้าของแบบวันนี้อยากมาใกล้กล้องอยากจะอ้วก แล้วก็อ้วกอร่อย หน้าดูไม่จริงใจเลย หน้าเรียบหน้าเรียบ เดียวอยู่ อร่อยเห็นได้ว่าเมื่อกี้ อร่อยนะพูดจริง ไม่เชื่อไปแล้วตอนนี้เราก็เก็บสู่ ๆสภาพที่ไม่โอเค ใช่ดำขึ้นมากดูดิเห็นได้ชัดเลยอะ ทุกคนคือแบบไม่ได้ หัวแบบมันมากลมก็คือแรง แล้วก็คือดำขึ้นมากเลย ใช่จากที่ดำอยู่แล้วก็ยิ่งดำเข้าไปอีก เราจะ ไป ไปกินอาหารต่อนะคะ เราก็อาจจะกลับไป แต่เขาอยากกินอะไรกินกระเพาะปลา อ๋อแล้วเราก็จะกลับโรงแรมแล้วก็ไปเล่นน้ำต่อ แล้ มา วก็นั่งเก็บเอา ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วเราจะแวะสุราษฎร์1 คืนใช่ แล้ว ไหม ก็ไปวานานาวาอีก1 คืน แล้วก็ไปวานานาวาอีกคืนเพราะว่าจะไปกับเพื่อนวานานาวาไปเช็คเอาท์กันทุกคนเศร้ามากเลยอยู่ที่นี่วัน4 คืนนานมาก สนุกมากมีสวนน้ำแต่หลังจากนั้นเครื่องเล่นก็ดี คือแบบผิวดำขึ้นเลยอะเป็นนิโค ใช่ยังอยู่แบบนี้อีกอาทิตย์ เฮ้ยไปเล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 ยบ๊ายบายบอกมาดีไหม
มแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงที่แรกไปเขื่อนมาแต่ว่ากลับมาแล้วน่าดำมากเลยดูดิถ้าโดนแสงก็จะดูขาวไม่โดนแสงก็จะดูน่ากลัวสู้ๆ2 อาทิตย์ในก่อนไอ้มันเปิดผ้าม่านอยู่นี่มันเป็นห้องคอนเด็กนะทุกคนพ่อแม่เรานอนห้องนู้นคอนเด็กอีกห้องนึงเสร็จแล้วนอนห้องนี้กับน้องคืนนี้ไม่รู้จะรอดไหมไม่รู้จะกลัวผีไหมแต่ว่าไม่เป็นไรมันคอนเนคกันห้องดีมากเลยนะดีมากว่าไปอยู่ชั้น6ก็คือแบบสูงสุดแต่ก็ดีแล้วแต่ขี้เกียจขึ้นลิฟต์นาน แน่นอนต้องกินแค่นี้ เป็นไงตึงซ้ำ17 บาท เพิ่นเฮ้ย 7 บาทน่าจะรู้ว่าเปาเปีย30 มาอยู่น่าเกลียดไปดีกว่าคนเราก็คงจะไปไม่ได้ละว่ากันไม่ใช่พูดถึงเรื่องจังเรากำลังจะไปวานานาวัชโอเคทุกคนนี่ใกล้ถึงวานานาวัชแล้วนะคะทุกคนอีก5 นาทีมันก็2 นาทีมันก็3 นาทีมันก็4 นาทีเล็บเราใส่ไปมาอันเดอร์แรปเอ้ยขโมยกล่องเนี่ยค่ะทุกคนถึงแล้ววานานาอันนี้เล่นเสร็จหมดแล้วนะอันนี้คือวิวข้างนอกนี่สวยสวยมากนี่ในห้องนะทุกคนสวยมากไม่ได้ต้องการเงินทองเขาแค่ต้องการความรักไงคะได้ดูเอฟโปอยู่นะคะทุกคนนี่พอเล่นน้ำเสร็จก็รีบมาดูใช่อันนี้ตอนจบแล้วคือแบบอาทิตย์หน้าไม่รู้จะดูอะไรตั้งแต่เด็กๆและสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือการได้ปกครองปรมาณันท์ที่เขาไม่เอาปกครองปรมาณันท์เลิฟซีนต้องมาคือแบบทำจะความจำกลับมาก็จะกลับมาง่ายๆตอนนี้นะคะทุกคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ของเยอะมากใช่เราจะกลับแล้วนะคะทุกคนใช้เวลาใช่เพราะว่าเรามาที่นี่วัน9 วันแล้วนะไม่ใช่ที่โรงแรมเนี่ยเที่ยวมาวัน9 วันแล้วทุกคนแบบเกือบเต็ม1 อาทิตย์เลยใช่ความจริงก็เต็ม1 อาทิตย์แล้วแหละเกินมา2 วัน ซึ่งก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะคะถ้าแบบผิดพลาดหรือว่าแบบน่าเบื่อหรือว่าแบบคลิปมันแบบเราถ่ายมึนหัวก็ขอโทษด้วยนะใช่ขอโทษทุกประการถ้าทำให้ทุกคนไม่พอใจ ใช่ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายละก่อนอะไร